เนี่ยยังไม่มีการเซ็นสั่งพักราชการบิ๊กโจ๊กนะคะแล้วบอกว่าประชาชนอย่าได้สนใจเรื่องนี้เลยทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายตำรวจทุกนายเนี่ยต้องอยู่ภายใต้กรอบกฎระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่สำคัญคือการตรวจวินัยก็แยกกันไปเพราะว่าเป็นไปตามกตร.ส่วนคดีอาญาก็ตรวจสอบกันไปซึ่งมันไม่เกี่ยวข้องกันทีนี้ไปดูขั้นตอนการเอาผิดวินัยของบิ๊กโจ๊กหน่อยค่ะเพราะบิ๊กต่ายบอกว่าขั้นตอนเนี่ยก็จะมีการรับรายงานไปตรวจสอบนะคะเริ่มจากรายงานตัวต้องคดีก็คือตัวข้าราชการที่ตกเป็นผู้ต้องหาคดีอาญาเนี่ยมีหน้าที่ที่จะต้องรายงานให้ส่วนราชการต้นสังกัดทราบก่อนก็คือต้องรายงานโดยด่วนว่าตนเองตกเป็นผู้ต้องหาในคดีอาญาจากนั้นทางกองคดีอาญาวินัยก็จะเสนอผู้บังคับบัญชาที่จะเป็นผู้สั่งการอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะหลังจากนั้นจะเข้าสู่กระบวนการของการสงสัยว่าผิดวินัยหรือไม่ซึ่งถ้าไม่มีเรื่องดังกล่าวก็ถือว่าเป็นการยุติแต่ถ้ามีประเด็นที่ว่าผิดทำอาญาจริงไหมก็ต้องมีการดำเนินการสอบสวนต่อแต่ว่าตอนนี้บิ๊กโจ๊กเองยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ตามกฎหมายนะคะเนี่ยเป็นไปตามกระบวนการขั้นตอนนะครับข้าราชการตำรวจทุกคนก็จะต้องอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายระเบียบกฎและคำสั่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่บังคับใช้กับข้าราชการตำรวจทุกคนก็แยกระหว่างอาญาและวินัยอาญาก็คดีอาญาก็ว่าไปตามกระบวนการของกฎหมายที่เกี่ยวข้องส่วนวินัยก็เป็นไปตามกฎกตร.นะครับพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาตินะครับมาตราในเรื่องหมวดการดำเนินการทางวินัยนะครับระเบียบตำรวจไม่เกี่ยวคดีมีแค่นั้นเองนะครับจะเป็นระดับใดชั้นยศใดเขากำหนดไว้ชัดเจนอยู่แล้วในขั้นตอนกระบวนการจะเริ่มจากการที่มีการรับรายงานนะครับรายงานตนต้องคดีนะฮะแล้วก็กองคดีอาญากองวินัยก็จะประมวลเสนอผู้บัญชาที่เป็นผู้มีอำนาจนะครับตามมาตรา105ของพรบ.ตำรวจแห่งชาติที่จะพิจารณาสั่งการเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วก็เข้าสู่กระบวนการของการสงสัยว่ามีการกระทำผิดวินัยหรือไม่นะครับถ้าไม่มีก็ยุติได้ถ้ามีก็ว่าไปตามขั้นตอนแค่นี้มีแค่นี้ครับอยู่ระหว่างการรับรายงานจากคณะพนักงานสอบสวนครับแล้วก็ตัวของท่านรองเองนะครับขณะนี้ถือว่ายังเป็นผู้ที่บริสุทธิ์ในเรื่องของด้านวินัยครับแล้วก็ท่านก็ต้องรายงานตนต้องคดีตามระเบียบการตำรวจไม่เกี่ยวคดีรอเวลาแค่นี้ก็คือหลังจากที่รายงานตัวต้องคดีเสร็จหลังจากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการแล้วดูว่าในท้ายที่สุดเนี่ยผิดวินัยหรือไม่ถ้าผิดก็ดำเนินการสอบสวนกันต่อแต่ถ้าไม่ผิดก็ถือว่ายุติเรื่องนั้นไปนอกจากนี้นะคะพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ท่านก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการส่งเรื่องดังกล่าวเข้ามากับทางบชน.ค่ะส่วนบิ๊กโจ๊กเองก็ยังไม่ได้รายงานตัวต้องวินัยกับกองวินัยและผู้บังคับบัญชาด้วยนะคะแล้วก็วันนี้เองเนี่ยก็มีความเห็นจากกตร.ผู้ทรงคุณวุฒินะฮะก็คือพลตำรวจเอกอังสนานนท์คณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือว่ากตร.นะครับที่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยนะครับยังมีสิทธิ์ที่จะชิงเก้าอี้ผบ.ตร.อันนี้คือประเด็นสำคัญคือวันนี้เรียกว่าโอ้โหถ้าเป็นลูกฟุตบอลเนี่ยน่วมไปหมดแล้วตำแหน่งผบ.ตร.ในก็ปลายปีนี้เนาะใช่ค่ะใช่ไหมตามวาระพูดได้ง่ายบิ๊กโจ๊กก็เต็งหนึ่งเหมือนกันสังคมก็เลยตั้งคำถามว่าแล้วยังจะได้อยู่ไหมมีสิทธิ์ไหมมีสิทธิ์หรือเปล่านะฮะคือวันนี้นะครับพลตำรวจเอกอังสนานนท์นะฮะก็ได้ให้ความเห็นนะฮะบอกว่ามันมีประเด็นที่จะต้องดำเนินการควบคู่กันไป2เรื่องก็คือ1การดำเนินคดีนะครับซึ่งล่าสุดทางบิ๊กโจ๊กเองเนี่ยได้เข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนแล้วซึ่งก็จะมีการสืบสวนสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานนะครับเพื่อสรุปการสอบสวนพร้อมความเห็นว่าจะสั่งฟ้องหรือไม่สั่งฟ้องไปยังอัยการหากอัยการเห็นควรสั่งฟ้องก็จะส่งต่อไปที่ศาลหากสั่งไม่ฟ้องจะต้องส่งสำนวนกลับมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อมีความเห็นนะครับถ้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเห็นแย้งกับที่อัยการที่สั่งไม่ฟ้องก็ต้องส่งไปให้อัยการสูงสุดเป็นผู้วินิจฉัยเด็ดขาดหากอัยการสูงสุดชี้ขาดประเด็นใดก็ยุติไปตามนั้นหากเข้าสู่กระบวนการพิจารณาเมื่อมีการฟ้องร้องต่อศาลก็จะดำเนินการตามกระบวนการกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเกี่ยวกับเรื่องกระบวนการพิจารณาในชั้นศาลจนมีคำพิพากษาตัดสินซึ่งไม่ว่าศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาจะพิพากษาออกมาในรูปแบบใดก็อยู่ที่ข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานที่นำขึ้นหักล้างกันในชั้นศาลตามกฎหมายตามกรอบระยะเวลาซึ่งจะใช้เวลาพอสมควรในการพิจารณาคดีนี้นะครับอีก
ส่วนหนึ่งก็คือกรณีที่ข้าราชการต้องหาคดีอาญาจะต้องมีการรายงานต่อผู้บังคับบัญชาโดยตัวผู้ที่ถูกกล่าวหาก็คือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์จะต้องรายงานต่อผู้บังคับบัญชาตำรวจแห่งชาติซึ่งถึงแม้ขณะนี้จะอยู่ระหว่างการช่วยราชการแต่ก็ยังมีรักษาราชการแทนผบ.ตร.อยู่เพื่อให้มีการพิจารณาดำเนินการทางวินัยซึ่งรายงานดังกล่าวจะประกอบกับรายงานของพนักงานสอบสวนที่ได้รับเรื่องที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เข้ามอบตัวเกี่ยวกับพฤติการในคดีที่มีการส่งให้ผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้นจนถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพื่อใช้ประกอบการพิจารณาตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงหรือตั้งกรรมการพิจารณาทันทางวินัยก็อยู่ในดุลพินิจหรือว่าอำนาจของผบ.ตร.พลตำรวจเอกอังสนานนท์ยังบอกอีกนะครับว่าส่วนการพิจารณาทันทางวินัยเนี่ยนะฮะคณะกรรมการที่ดำเนินการก็สามารถมีความเห็นว่าผิดหรือไม่ผิดจะเป็นวินัยร้ายแรงหรือไม่ร้ายแรงก็ต้องขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงที่สอบสวนขึ้นอยู่กับว่าการตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงก่อนนะครับหรือจะมีการตั้งกรรมการสอบสวนทางวินัยก่อนคาดว่าต้องขั้นตอนการดำเนินการทางวินัยเนี่ยจะรวบรัดได้เร็วกว่าการดำเนินในส่วนของคดีอาญาเพราะว่ากระบวนการในการพิจารณาชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานไม่เหมือนคดีอาญาซึ่งมีโทษจำคุกจึงต้องดูพยานหลักฐานให้แน่ชัดตราบใดที่ศาลยังไม่ตัดสินผู้ถูกกล่าวหายังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ตามรัฐธรรมนูญที่รับรองเอาไว้ส่วนทางวินัยการสืบสวนสอบสวนพยานหลักฐานต่างๆแม้ว่าจะไม่มีพยานหลักฐานชัดเจนฟังได้ว่ากระทำผิดวินัยร้ายแรงถึงลงโทษให้ไล่ออกปลดออกแต่คณะกรรมการหรือว่าผู้บังคับบัญชาอาจพิจารณาว่ามีมนทินมัวหมองหากอยู่ไปก็อาจทำให้เกิดความเสียหายอาจมีความเห็นให้ออกจากราชการไว้ก่อนได้ส่วนการพิจารณาลงโทษถึงขั้นให้พักราชการออกจากราชการรักษาราชการแทนสามารถดำเนินการได้หรือไม่ก็คือบิ๊กต่ายทำได้ไหมนะครับเป็นอำนาจของรักษาการแต่ถ้าผู้ถูกกล่าวหาเป็นผบ.ตร.อำนาจก็จะไปเป็นของนายกรัฐมนตรีแต่ว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เนี่ยเป็นรองผบ.ตร.ผู้บังคับบัญชาก็คือคนที่ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในขณะนี้ก็คือรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั่นก็คือบิ๊กต่ายวินัยเนี่ยการพิจารณาพยานหลักฐานต่างๆเนี่ยแตกต่างจากคดีอาญาคดีอาญาเนี่ยผมคิดว่าเข้าใจโดยทั่วกันคือต้องพิสูจน์ให้ศาลเห็นโดยปราศจากข้อสงสัยเลยว่าผู้ให้หลักฐานแน่นหนาถึงจะยืนยันลงโทษจำเลยในคดีอาญาได้ผมเน้นย้ำนะครับหมายถึงคดีอาญาแต่ในคดีวินัยเนี่ยพยานหลักฐานไม่จำเป็นที่จะต้องมีความชัดเจนถึงเหมือนคดีอาญานะครับเพราะว่ามีกฎหมายเขียนไว้เลยว่าในความผิดวินัยร้ายแรงเนี่ยถ้าหากว่าผู้บัญชาเห็นว่าการสอบสวนรูปพยานหลักฐานอาจจะไม่ได้ชัดเจนถึงขนาดลงโทษไล่ออกปลดออกแต่มีมลทินหรือมัวหมองในกรณีที่สอบสวนเนี่ยก็อาจจะให้ออกจากราชการไว้ก่อนได้อันนี้ก็จะเห็นว่ามาตรการในทางวินัยเนี่ยเราก็พยายามที่จะพูดง่ายว่ามีมาตรการมีหลักเกณฑ์ในการดำเนินการแต่ประการที่สำคัญย้ำนะครับมาตรการในการดำเนินการวินัยเนี่ยถึงแม้ต้องหาคดีอาญาฐานมาจากต้องหาคดีอาญาก็ตามแต่การดำเนินการทางวินัยเนี่ยก็ไม่ต้องผูกพันรอจนมีคำพิพากษาลงโทษในคดีอาญาก่อนก็สามารถที่จะพิจารณาดำเนินการได้อันนี้ก็เป็นแนวทางที่จะเกิดขึ้นทีนี้นักข่าวถามนะฮะว่ามันมีประเด็นการถูกดำเนินคดีอาญาแล้วจะส่งผลต่อการเป็นแคนดิเดตผบ.ตร.คนต่อไปหรือไม่พลตำรวจเอกอังสนานนท์บอกว่าจริงๆแล้วกระบวนการดำเนินการทั้งทางคดีอาญาและทางวินัยเนี่ยคงต้องมีระยะเวลาในการดำเนินการหากถามว่าจะเกี่ยวกับการแต่งตั้งโยกย้ายเหมือนอย่างที่มีข้อสันนิษฐานหรือว่ามีคนสงสัยมาตลอดว่าการดำเนินคดีอาญาเป็นเรื่องของการเตะตัดขาบิ๊กโจ๊กตนเนี่ยขอชี้แจงว่ากระบวนการแต่งตั้งผบ.ตร.เนี่ยเริ่มขึ้นประมาณเดือนตุลาคม67ซึ่งส่วนนี้กฎหมายให้อำนาจนายกรัฐมนตรีสามารถใช้ดุลพินิจพิจารณารับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นแคนดิเดต4คนรวมไปถึงบิ๊กโจ๊กด้วยกรณี
บิ๊กโจ๊กอาจถูกตั้งกรรมการแล้วก็ถูกดำเนินคดีอาญาขอยืนยันว่ายังไม่เป็นข้อจำกัดสิทธิ์ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของนายกรัฐมนตรีที่จะเสนอชื่อของบิ๊กโจ๊กได้ภายใต้กรอบกฎหมายที่กำหนดเอาไว้ทั้งอาวุโสความรู้ความสามารถประสบการณ์ในการสืบสวนสอบสวนและเรื่องของความประพฤติครับนะครับว่าเป็นอำนาจของท่านนายกรัฐมนตรีนะฮะประธานกตรเนี่ยที่จะคัดเลือกรองผบ.ตรที่มีคุณสมบัติเป็นแคนดิเดตก็เป็นที่ทราบณขณะนี้ก็มีอยู่4ท่านโดยท่านรองสุเชษฐ์เนี่ยเรียงตามอาวุโสมาก็อันดับ1ท่านรองกิตติรัตน์อันดับ2ท่านเจเลไกรบุญอันดับ3แล้วก็ท่านรองธนาเป็นอาวุโสอันดับสุดท้ายกฎหมายเนี่ยวางหลักเกณฑ์ไว้นะครับว่าท่านนายกเนี่ยจะคัดเลือก4ท่านเนี่ยคนใดคนหนึ่งนะครับโดยคำนึงถึงอาวุโสความรู้ความสามารถประสบการณ์ในเรื่องของงานสืบสวนสอบสวนและการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมเนี่ยคัดเลือกออกมา1ท่านนะครับแล้วก็เสนอต่อที่ประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจนะครับเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบตามที่ท่านเสนอมาหรือไม่โดยข้อกฎหมายนี้ก็ชัดเจนทีนี้ประเด็นที่ผมคิดว่าทั้งสื่อมวลชนทั้งพี่น้องประชาชนก็มีความสงสัยนะครับถ้าโดยหลักกฎหมายก็อย่างที่เรียนนะครับว่าถูกต้องหาคดีอาญาก็ดีถูกดำเนินการทางวินัยก็ดีเนี่ยไม่ได้เป็นข้อจำกัดสิทธิ์นะครับในการที่ท่านนายกเนี่ยจะหยิบท่านรองสุรเชษฐ์อันนี้สมมติฐานว่าถ้าท่านจะเสนอท่านรองสุรเชษฐ์นะครับก็ไม่เป็นข้อจำกัดแต่เพียงแต่ว่าก็อยู่ที่ดุลยพินิจของท่านสรุปก็คือพลตำรวจเอกอังสนานนท์เนี่ยคือท่านบอกว่าจริงๆแล้วถึงแม้ว่าจะมีประเด็นเรื่องนี้แต่ว่าบิ๊กโจ๊กก็ถือว่ายังมีสิทธิ์ในการชิงเก้าอี้ผบ.ตร.ช่วงเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ใช่ไหมคะเพราะว่าอำนาจจริงๆเนี่ยก็คืออยู่ที่นายกด้วยในการที่จะใช้ดุลพินิจพิจารณาว่ารองผบ.ตร.คนไหนใน4คนนี้ใครที่เหมาะสมด้วยคุณสมบัติต่างๆตามที่กำหนดไว้ซึ่งตอนนี้คุณผู้ชม4คนเนี่ยคือบิ๊กโจ๊กอาวุโสอันดับ1สำหรับรองผบ.ตร.นะคะแต่บิ๊กโจ๊กเนี่ยจะเกษียณปี74ไงอีก7ปีอ่ะคือถ้าเกิดสมมติว่าบิ๊กโจ๊กขึ้นรอบเนี้ยคนอื่นก็คือยาวเลยคือบิ๊กโจ๊กได้เป็นยาวแล้วก็เป็นยาวจนกว่าจะเกษียณแล้วก็คนที่อายุราชการที่เรียกว่าใกล้จะหมดแล้วก็มีความลุ้นความหวังก็อาจจะจบแค่รองผบ.ตร.เพราะว่าบิ๊กโจ๊กจะอยู่ยาวถูกต้องส่วนคนอื่นๆเนี่ยอย่างบิ๊กต่ายอันดับ2เนี่ยก็จะเกษียณปี69ก็อีก2ปีอันดับ3พลตำรวจเอกไกรบุญก็เกษียณปีหน้าพลตำรวจเอกธนาชูวงศ์นี่ก็เกษียณปี69ก็อีก2ปีเหมือนกันแต่ถ้าว่ากันด้วยข้อเท็จจริงก็ถ้าบิ๊กโจ๊กเขามีสิทธิ์เขาก็เป็นได้อ่ะถูกต้องต่อให้เขาจะอยู่7ปีใช่9ปี10ปีอะไรก็ตามแต่ถ้าสมมติมาตามลำดับหรือว่ามาตามกฎหมายและการหลักเกณฑ์ที่เขามีอ่ะถ้ามันตรงตามนั้นเขาก็มีสิทธิ์ใช่ก็ขึ้นอยู่กับนายกด้วยแต่ทีเนี้ยหลายคนก็มองว่าแล้วทำไมพลตำรวจเอกอังสนานนท์คณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือว่ากตรเนี่ยถึงต้องออกมาพูดเรื่องนี้ด้วยใช่ไหมคะทีเนี้ยทางหลายๆคนน่ะคือสังคมตอนนี้ก็ย้อนกลับไปดูข่าวเก่าบอกว่าตอนช่วงที่มีการลงมติในการเลือกผบ.ตร.คนที่14ที่นายกมีการนำเสนอชื่อของบิ๊กต่อขึ้นมาแล้วเสร็จแล้วเนี่ยกตร9คนน่ะเห็นชอบแต่พลตำรวจเอกอังสนานนท์เนี่ยเป็นเพียงคนเดียวนะที่บอกว่าไม่เห็นด้วยที่จะให้บิ๊กต่อขึ้นเป็นผบ.ตร.ตอนที่แต่งตั้งบิ๊กต่อส่วนนายกกับกตร.อีกคนนึงบอกว่าของงดออกเสียงคนก็เลยบอกว่าคือมองภาพตอนนี้ถ้ามองจากสังคมภายนอกเข้าไปคือมันเห็นได้ชัดว่ามันแบ่งเป็น2ฝ่ายถูกไหมฝั่งบิ๊กต่อกับฝั่งบิ๊กโจ๊กและทีเนี้ยพอมันเป็นประเด็นอย่างเงี้ยหลายคนก็มองว่าการที่พลตำรวจเอกพูดเนี่ยว่าบิ๊กโจ๊กยังมีสิทธิ์ที่จะขึ้นมาเป็นผบ.ตร.ได้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่ที่นายกด้วยมันก็สะท้อนไปถึงภาพที่ทนายตั้มออกมาพูดไงคะที่บอกว่าทำไมนายกตอนนี้ถึงยังเงียบเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่ถูกไหมทั้งที่มีอำนาจใช่โดยตรงเลยแต่ว่าก็นั่นแหละก็นายกเหมือนเบื่อเหมือนก็ผมว่าควรจะเลิกคุยได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะให้ไปดูตามขั้นตอนดีกว่าอย่างนี้ใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมทางด้านของพลตำรวจเอกอังสนานนท์ท่านยังพูดอีกเรื่องนึงนะคะที่ท่านบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือถ้าบิ๊กโจ๊กโดนแบบนี้ใช่ไหมคะบิ๊กต่อก็มีสิทธิ์ที่จะโดนอาญาและทางวินัยเหมือนกันเพราะท่านบอกว่าตอนนี้กรณีที่มีการเปิดประเด็นที่จะร้องเรียนเอาผิดทางวินัยกับบิ๊กต่อค่ะ
ที่ทนายตั้มได้นำข้อเท็จจริงที่ร้องเป็นคดีอาญามาร้องเรียนกับทางด้านของกรตร.หรือว่าคณะกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจเนี่ยก็บอกว่าในจำนวนของกรตร.นั้นมีอยู่9คนซึ่งใน9คนนี้มี3คนที่เป็นตำรวจที่ผ่านการคัดเลือกตามระบบก็คือมีพลตำรวจโทเรวัตอยู่ในนั้นด้วยนอกจากนี้ค่ะพลตำรวจเอกอังสนานนท์ท่านบอกว่าการร้องเรียนเรื่องของตำรวจนั้นนะคะก็มีกรตร.ที่จะเข้ามาสนับสนุนการทำงานในส่วนนี้ซึ่งไม่ว่าตำรวจจะทำผิดหรือว่าจะมีการลงโทษอย่างไรก็จะมีการพิจารณาโดยองค์กรกลางที่มีอำนาจกว้างขวางแต่ในส่วนของบิ๊กต่อถ้าผิดแน่นอนว่าถูกโทษดำเนินคดีอาญาและถูกกล่าวหาทางวินัยเหมือนกันแน่นอนถ้าเกิดว่าผิดก็จะอยู่ในตามกรอบระยะเวลาเดียวกันก็คือประมาณ120วันและถ้าเกิดว่าพบมูลความผิดจริงๆก็จะขยายเวลาให้ได้ถึง270วันนะคะการเปิดประเด็นที่จะไปร้องเรียนเพื่อดำเนินการทางวินัยกับท่านผบ.ต่อศักดิ์กระบวนการนี้ก็ดูแล้วอาจจะไม่ค่อยคุ้นชินกับพี่น้องหรือประชาชนทั่วไปเพราะว่าทนายสิทธาเนี่ยได้เอาข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ทั้งหมดที่ร้องคดีอาญาเนี่ยส่วนหนึ่งแล้วนะฮะแต่ไม่รอกระบวนการทางอาญาเพื่อมาตั้งวินัยแบบท่านรองโจ๊กปรากฏว่าเอาข้อมูลอันนี้ไปร้องเรียนที่คณะกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจหรือตัวย่อเรียกว่ากรตร.ก็สรุปท่านผบ.ต่อศักดิ์ก็ถูกกล่าวโทษในทางคดีอาญานะครับแล้วก็ถูกกล่าวหาในทางวินัยจากการที่ไปยื่นเรื่องที่คณะกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจครับระยะเวลาใช้งานระยะเวลาในการดำเนินการทางวินัยเนี่ยอยู่ในกรอบเดียวกันนะครับก็แล้วเวลานี้ถ้าโดยสรุปนะครับอันนี้ก็ต้องพูดกันอย่างตรงไปตรงมาข้อจำกัดของกระบวนการพิจารณาในทางคดีอาญาในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับเพื่อความเดียดละเพราะว่าโทษมันต่างกันเนี่ยโทษมันถึงถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็ติดคุกติดตารางถูกไหมฮะแต่โทษทางวินัยเนี่ยมันก็สูงสุดก็ไล่ออกปลดออกนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะสามารถสอบสวนไต่สวนอะไรได้รวบรัดได้เร็วกว่าครับอย่างนี้คือหมายถึงประชาชนสังคมก็คือมั่นใจได้ว่าจะไม่มีอะไรผมเรียนยืนยันนะเวลาที่ถ้าเป็นไปตามหลักเกณฑ์ถ้าจะเห็นภาพให้เกิดภาพชัดเจนมันมีข้อเท็จจริงเกิดขึ้นนะครับข้อเท็จจริงตรงนี้ก็1เป็นคดีอาญา2เป็นคดีวินัย3กระบวนการทั้งหมดเนี่ยมันก็ต้องสอบไปให้สุดให้จบแล้วถึงตอนนั้นถ้าผู้ถูกกล่าวหานะครับไม่ว่าจะเป็นท่านผบ.ท่านรองผบ.สมมติถ้าไม่ได้ถูกลงโทษไม่ได้ถูกลงทันไม่ผิดไม่อะไรด้วยเหตุด้วยผลเนี่ยมันก็เป็นไปตามนั้นนะครับตอนนี้ทั้ง2ท่านก็ถือว่ายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะคะก็ต้องว่ากันไปตามขั้นตอนทั้งภาคของคดีอาญากับในส่วนของทางวินัยอันนี้มันแยกกันพูดถึงเรื่องของบิ๊กโจ๊กบิ๊กต่อวันนี้นะฮะคือย้อนกลับไปที่สภานิดนึงปรากฏว่ามีคุณป้าท่านหนึ่งเนี่ยนะฮะไปอยากจะพบเจอนายกอยากจะเจอนายกเศรษฐาเนี่ยฮะก็พาดหัวข่าวนี่บอกบุกโวยนะโวยอะไรคือคุณป้าเนี่ยกำลังจะบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะเมื่อปี63ได้รับความเดือดร้อนจากตำรวจสน.พระโขนงที่มาบุกจับในข้อหาบุกรุกในพื้นที่ที่ดินที่เป็นของตัวเองแล้วอ้างว่าถูกยัดคดีถึง4ข้อหาแล้วก็ตำรวจที่ทำคดีนี้ก็คงจะเป็นลูกน้องของบิ๊กโจ๊กพาดหัวข่าวก็เลยมาแบบนี้ซึ่งมันเป็นคดีที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี63นะฮะก่อนหน้านี้ร้องเรียนเป็นหลายหน่วยงานแล้วแต่ว่าเรื่องเงียบหายและในภาพที่คุณผู้ชมเห็นจังหวะคุณอนุทินกำลังจะเดินออกมาคือจะออกจากสภาพอดีนะฮะก็เลยมีเสียงนี้เกิดขึ้นลองฟังดูครับรัฐบาลชุดนี้แค่แต่ประชาชนเดือดร้อนอยู่ในกรุงเทพเนี่ยทิ้งเอกสารนะจะให้ผมมาเนี่ยเอกสารนี้ใช่ท่านเดี๋ยวขอพูดจบเลยเดี๋ยวผมจะไปแล้วท่านพบประชาชนท่านจะได้ไปไหนผมก็แหมเราไม่ได้นัดกันได้นัดหรือไม่ได้นัดท่านไปหาเสียงในด้านนั้นนัดกับประชาชนไหมไปหาเสียงนัดประชาชนไหมไม่ได้นัดแต่นึกว่าประชาชนเลือกตั้งท่านมาเดี๋ยวมอบให้ผมทุกคนอย่าทำตัวเป็นเทวดาประชาชนเดือดร้อนฟังเสียงประชาชนบ้างจะมอบไหมมอบสิมอบนะนักข่าวทุกคนเป็นพยานนะวันนี้ได้มอบเอกสารเรื่องของดาพักเดี๋ยวไปประสานไปศึกษาแล้วดูไม่ต้องเดี๋ยวประสานหรอกไม่ป่ะ
คุณป้าอย่าตบแรงนะซองเดี๋ยวมันฉีกนะข้างในอ่ะ ค่ะ คือเข้าใจแหละว่าอาจจะมาด้วยความอัดอั้นแต่ว่าใดๆก็แล้วแต่คือถ้าแบบอารมณ์มันขึ้นไปมากๆเนี่ยมันจะคุยไม่รู้เรื่องมันจะคุยกันไม่รู้เรื่องนะฮะคือคุณอนุทินเขาก็อยากจะช่วยรับหนังสือให้ก็บอกอยู่ว่าใจเย็นๆอย่าใช้อารมณ์อย่าใจร้อนนะฮะเนี่ยแต่คุณอนุทินก็รับปากแล้วว่าเดี๋ยวจะเอาหนังสือเนี้ยส่งประสานต่อไปถึงนายกรัฐมนตรีแล้วป้าก็ฝากบอกนะฮะฝากไปถึงนายกรัฐมนตรีว่าต้องจัดการเรื่องนี้ให้ได้ถ้าจัดการไม่ได้ก็ลาออกไปปล่อยให้โจรให้ลูกน้องบิ๊กโจ๊กคุมไปและยุบสภาไปเลยป้าว่าอย่างเงี้ยอันนี้ป้าพูดนะปล่อยให้โจรให้ลูกน้องบิ๊กโจ๊กคุมไปยุบสภาไปเลยป้ากล่าวด้วยอารมณ์โมโหต้องบอกอย่างนี้นี่ฮะนักข่าวงงกันหมดเลยก็คุณอนุทินรับหนังสือไปให้ก่อนเบื้องต้นเนาะบังเอิญคุณอนุทินเดินผ่านมาพอดี ก็รับไปค่ะมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ